วาดรูปเล่น Easy Drawing Let's go.เด็กๆวาดตามกันได้ไหมเอ่ยคลิปต่อไปจะเป็นรูปอะไรนั้นเด็กๆต้องมาติดตามกันเอาเองนะคะถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคลิปนี้ป้าขวัญไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ